สวัสดีครับในเบราว์เซอร์รุ่นใหม่ๆจะมีความสามารถในการบันทึกว่าเราเคยไปเว็บไซต์ไหนมาก่อนนะครับเราเคยกรอกข้อมูลอะไรไว้รวมถึงช่วยเราจำรหัสผ่านซึ่งถ้าว่าไปในแง่ดีเนี่ยก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับอย่างเช่นผมเคยไปเว็บ Yahoo ไปเว็บไหนบ่อยๆเนี่ยเขาก็ขึ้นมาเลยแทนที่ผมจะต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ทุกครั้งผมก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็ไปยังเว็บไซต์ที่ผมไปเป็นประจำได้นะครับรวมถึงข้อมูลอะไรที่ผมกรอกเป็นประจำเนี่ยเขาก็จะช่วยจำเอาไว้พาสเวิร์ดก็จะช่วยจำเอาไว้นั่นคือในแง่ของความอำนวยความสะดวกแต่ว่ามีเว็บไซต์บางแห่งเช่นอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งที่เรารู้สึกว่าอาจจะแค่ช่วยจำว่าอยู่ที่ไหนก็พอแต่ว่าไม่ต้องจำรหัสผ่านนะครับคราวนี้ถ้าเราเผลอไปกรอกข้อมูลเรื่องรหัสผ่านแล้วตัวเบราว์เซอร์จำรหัสผ่านดังกล่าวเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะลบข้อมูลต่างๆเหล่านี้ออกไปได้อย่างไรนะฮะการลบข้อมูลเนี่ยเริ่มจากการลบข้อมูลทั่วไปก่อนนะครับก็ให้ไปที่setting นะครับแล้วก็มาที่ history นะฮะอันนี้เขาจะบันทึกเลยว่าเมื่อไหร่เราไปเว็บที่ไหนมาเขาจะเก็บประวัติไว้ถ้าเราต้องการลบข้อมูลเราสามารถมากด clear browsing history clear browsing data ได้นะครับโดย default เลยเขาจะเคลียร์ข้อมูลให้เราเป็นบางอย่างเราสามารถถ้าเราต้องการเคลียร์ password หรือข้อมูลที่เรากรอกเองอัตโนมัติที่เขาจำเอาไว้เนี่ยเราก็สามารถติ๊กให้หมดนะครับตรงนี้การเคลียร์ข้อมูลจะเคลียร์เฉพาะข้อมูลที่เราได้ใช้อินเทอร์เน็ตไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วแต่ถ้าเราต้องการเคลียร์ทุกอย่างเลยตั้งแต่ใช้อินเทอร์เน็ตใช้เบราว์เซอร์ตัวนี้มาก็ให้เลือกform the beginning of time แล้วเราก็กดเคลียร์ browsing data นะครับตรงนี้เองข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกเคลียร์เลยทั้งรหัสผ่านทั้ง history ทั้งทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นวิธีแรกแต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกโอเคเราแฮปปี้เราชอบที่จะให้ระบบช่วยเราช่วยจำรายละเอียดบางแห่งแต่ว่าเราต้องการลบข้อมูลเฉพาะเรื่องของ Internet Banking ที่เราเผลอไปเก็บข้อมูลมาแล้วนะครับก็จากนี้ฮะจากเดิมที่เรามา History ให้เรามาที่ Setting แทนนะครับเลื่อนลงมาแล้วคลิกที่ Advanced Setting นะครับเลื่อนลงมาครับมาที่ตรงนี้ฮะ Password and Form นะครับให้เรามาที่ Manage Password พอดีเมื่อกี้ผมเคลียร์ไปหมดละแต่ถ้าเกิดเราไม่ยังไม่เคลียร์เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นเลยฮะว่าเรามีข้อมูล password ของเว็บไซต์ไหนเก็บเอาไว้บ้างนะครับเราสามารถที่จะเลือก delete เป็นบางเว็บไซต์ที่เราไม่ต้องการออกไปได้เช่น internet banking อย่างที่กล่าวไปรวมถึงเราสามารถกำหนดได้ครับว่ามีเว็บไซต์ตรงไหนบ้างที่คราวหน้าเนี่ยเราไม่อยากให้ระบบถามแล้วก็จำ password เอาไว้เราก็สามารถระบุไว้ตรงนี้เพื่อที่จะมั่นใจว่าจะไม่เผลอบันทึก password สำคัญสำคัญบางแห่งเอาไว้ในเบราว์เซอร์อีกนะครับจากนั้นก็กดดันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะใช้ฟีเจอร์ในการจำพาสเวิร์ดเลยเราก็สามารถได้ทำได้โดยการติ๊กออยออฟเฟอร์ตรงนี้ออกไปอย่างที่เห็นนะครับก็มีเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ